คุณผู้ชมครับประกาศล่าสุดที่ออกมาจากสหรัฐกำลังสร้างความสับสนอีกครั้งนะคะสำหรับประกาศที่ออกมาจากองค์กรดูแลความปลอดภัยด้านการขนส่งของสหรัฐหรือ TSA ที่อ้างว่ามีคำสั่งมาจากกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐหรือว่า Homeland Security คำสั่งล่าสุดระบุด้วยนะคะว่ามีผลบังคับใช้แล้วในวันที่ 21 มีนาคมตามเวลาสหรัฐก็คือสั่งห้ามอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นใหญ่ก็คือแท็บเล็ตแล็ปท็อปกล้องถ่ายภาพขนาดใหญ่ๆขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางไปสหรัฐคำสั่งนี้ครอบคลุมสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางจาก8 ประเทศซึ่งมีประชากรมุสลิมเป็นประชากรส่วนใหญ่ก็คืออียิปต์จอร์แดนคูเวตโมร็อกโกกาตาร์ซาอุดิอาระเบียตุรกีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะซึ่งหมายถึง8 ประเทศที่เดินทางจากสนามบิน10 แห่งจาก8 ประเทศเหล่านี้และคำสั่งเฉพาะลงไปอีกว่ามีผลบังคับใช้สำหรับสายการบินเหล่านี้ก็คือ Egypt Air Emirates Etihad Airways Kuwait Airways Qatar Airways Royal Air Maroc Royal Jordanian Airlines Saudi Arabian Airlines และ Turkish Airlines ค่ะและสายการบินเองก็คงจะตกใจไม่น้อยนะคะมีทวิตเตอร์ของ Royal Jordanian ที่ได้ระบุถึงคำสั่งเหล่านี้บอกผู้โดยสารว่ามีผลบังคับใช้แล้วและสำหรับผู้โดยสารที่จะต้องเดินทางไปนิวยอร์กชิคาโกดีทรอยต์เป็นต้นก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าคำสั่งเหล่านี้มีผลบังคับใช้ซึ่งกำลังเป็นข้อถกเถียงอย่างมากนะคะว่ามีผลบังคับใช้เฉพาะผู้โดยสารหรือทางพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่จะต้องห้ามใช้อุปกรณ์เหล่านี้ด้วยเหตุผลขณะนี้มีหลากหลายและประเมินกันออกมานะคะว่าเป็นเหตุผลที่สหรัฐอ้างเรื่องความมั่นคงหรือต้องการที่จะปกป้องอุตสาหกรรมการบินภายในประเทศเพราะว่าการแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือดอย่างมากเหตุผลแรกทางสหรัฐบอกว่าต้องการป้องกันการก่อการร้ายเพราะว่าถ้านำอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ๆขึ้นไปบนเครื่องบินอาจจะนำไปประกอบและกลายเป็นระเบิดและคุกคามถึงขั้นก่อการร้ายได้จึงต้องระมัดระวังแต่นำสมาร์ทโฟนเครื่องเล็กๆติดขึ้นไปได้นะคะทฤษฎีถัดมาก็คือหรือว่าการประกาศแบบนี้ต้องการลดการแข่งขันจากสายการบินดังๆจากตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็น Emirates Etihad Airways และ Qatar Airways เพราะว่าสายการบินเหล่านี้ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลของประเทศตัวเองและช่วงหลังมีความสามารถในการแข่งขันเข้าไปตีตลาดสหรัฐอย่างมากเมื่อนักธุรกิจชั้นนำจากประเทศเหล่านี้ไม่สามารถที่จะนำอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ๆขึ้นไปบนเครื่องบินได้ทางเลือกก็เหลือไม่มากนะคะก็คงจะต้องหันไปใช้สายการบินของสหรัฐแทนและเรื่องของการค้าเสรี WTO World Trade Organization ไม่มีผลที่จะไปฟ้องร้องสายการบินเหล่านี้ได้นะคะซึ่งอาจจะหมายความว่าสหรัฐกำลังเปิดทางให้เกิดการแข่งขันในโลกการค้าสายการบินในโลกเกี่ยวกับการให้บริการสายการบินที่ไม่เป็นธรรมหรือไม่ค่ะ